สวัสดีครับผมอัญชัยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นคอร์ดให้น่าสนใจมากขึ้นนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับเอาละครับเริ่มต้นจากเบสิกนะครับคนที่จะเข้าใจในคลิปนี้นะครับจะต้องกลับไปทบทวนเรื่องของ Major Scale อันดับ2ก็คือเรื่องของฟอร์มคอร์ดต่างๆนะครับต่อไปทบทวน5 บทที่ผ่านมานะครับเพราะว่านี่เป็นบทที่6แล้วนะครับก็ปีนี้ก็คิดว่าจะทำไปยาวๆสักประมาณ4เรื่องนะ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับเริ่มเลทละนะครับโอเคทีนี้ในคลิปนี้นะครับเราต้องใช้ความรู้เรื่องของทางเดินคอร์ดแล้วก็ Major Scale ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องทบทวนผมจะยกตัวอย่างคีย์ C ง่ายๆนะครับ Major Scale ก็ตรงนี้นะครับแล้วก็เล่นไปทั่วคอให้ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างฟอร์มคอร์ดทั้งหมดเลยนะครับแถวๆเนี้ยนะครับด้วยนะครับแล้วก็ฟอร์มคอร์ดที่เป็น Advanced ด้วยสำหรับคนที่เรียนแจ๊สในคอร์สของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยแล้วกันเนาะเริ่มจากคนที่เริ่มต้นสมมติว่าคอร์ดที่เราเล่นอยู่ในคีย์ C นะครับมันก็จะประกอบไปด้วย C major นะครับ D minor E minor F นะครับ G A minor B dim นะครับทีนี้major scale นะครับมันก็จะประกอบไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับเมื่อกี้เป็นคอร์ดอยู่ในคีย์ C major scale เพราะฉะนั้นการเพิ่มโน้ตเหล่านี้เข้าไปเนี่ยแน่นอนคือมันจะสามารถจะเข้ากันกับคอร์ดพวกนั้นอยู่แล้วนะครับผมยกตัวอย่างง่ายอย่าง C เนี่ยนะครับการใส่โน้ตเข้าไปนะครับในทางดนตรีเนี่ยเขาเรียกว่า voicing นะครับ voicing ก็คือการเพิ่มสีสันเข้าไปให้คอร์ดมันไม่นิ่งนั่นเองนะครับสมมติว่าผมจะใส่เฉพาะ3สายล่างแล้วกันนะครับมันจะได้ฟังดูบาลานซ์หน่อยนะครับนี่การใส่เข้าไปในคอร์ด C นะ D minor นะครับอาจจะมีการสลับโน้ตสลับนิ้วนะครับให้มันสามารถที่จะเล่นโน้ตเหล่านั้นได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีการสลับนิ้วบ้างนะครับไม่ใช่ว่ากดแช่ไว้อย่างนั้นอย่างเดียวนะครับE minor นะครับF นะครับ G A minor นะครับ B diminish นะครับอาจจะยากนิดหนึ่งนะคอร์ดนี้นะครับแล้วก็คอร์ด C ทีนี้เวลาที่เราเล่นจริงๆเล่นยังไงนะครับสมมติว่าทางเดินคอร์ดเป็น C A minor F G แล้วกันนะครับผมจะเล่นไล่สเกลไปตามลำดับพร้อมกับเล่นทางเดินคอร์ดเมื่อกี้ให้ลองดูนะครับC ก่อนนะครับ A minor นะครับ F G นะครับเห็นไหมครับก็คืออันนี้วิธีการง่ายๆนะครับแต่ทีนี้เวลาที่เราเอาไปใช้จริงๆเนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ต่อคนที่เล่นฟิงเกอร์สไตล์นะครับแล้วก็สมมติว่าเราเอาไปแล้วก็เอาไปร้องด้วยนะครับอาจจะไม่ได้ใส่อะไรเยอะขนาดนี้ใส่พอเป็นสีสันนะครับให้คอร์ดมันไม่นิ่งเกินไปนะครับสมมติว่าเราใส่เพิ่มเข้าไปนิดหน่อยนะครับเช่นก็คือเราใส่พอหอมปากหอมคอไม่ให้ไปกวนคนร้องมากนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆในเบสิกนะครับทีนี้คนที่ฝึก Advanced แล้วนะครับเช่นคนที่ฝึกพวก Drop Form นะครับที่อยู่ในคอร์สของผมเนี่ยนะครับพวกฟอร์มพวกนี้นะครับเวลาที่ใช้งานจริงๆเนี่ยสมมติว่าผมยกตัวอย่างการเล่นในกลางคอร์ดนี้แล้วกันนะครับ
ก็ใช้คอนเซปต์เดียวกันเลยก็คือใช้major scale ผสมกับพวก chord voicing พวกนี้นะครับคนที่จะเข้าใจตรงนี้ได้ก็ต้องเข้าใจเรื่องของการฝึก drop form นะครับซึ่งมีความซับซ้อนนะครับถ้าสนใจเรียนก็ติดต่อผมมาได้นะครับมีคอร์สแจ๊สโดยเฉพาะนะครับแล้วก็คนที่สนใจเกี่ยวกับคอร์ดพวกนี้ผมก็มีหนังสือนะครับเช่นพวกคอร์ด voicing คอร์ด family อะไรเงี้ยนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับโอเคผมยกตัวอย่าง advance ช่วงกลางคอนี้นะครับก็จะเป็นคอร์ด1ก็คือคอร์ด4นะ A minor D minor G7 ซึ่ง C major เนี่ยมันอาจจะเล่นอย่างนี้ก็ได้นะที่เป็น drop form A minor D minor G7 นะครับ C นะครับ A minor D minor G นะครับ C A minor D minor G C A minor D minor G C A minor D minor G C อันนี้เป็นพื้นฐานเบสิกของการเล่นดอกฟอร์มอยู่แล้วนะครับทีนี้ลองใส่พวก voicing เข้าไปดูนะครับ A minor G นะครับ C A minor นะครับ D minor เอาตรงนี้ G C A minor D minor G นะครับ C A minor D minor G โอเคประมาณนี้นะครับก็คือการเล่น drop form ผสมกับพวก voicing ต่างๆนะครับซึ่งจะสามารถที่จะทำให้เราได้เล่นอะไรที่มันซับซ้อนมากขึ้นสนุกมากขึ้นแล้วก็มีอะไรให้คิดมากขึ้นด้วยนะครับคนที่ฟังดนตรีก็จะได้ไม่เบื่อนะครับไม่จำเจซ้ำซากนะครับโอเคอันนี้เป็นแนวคิดไอเดียนะครับใครที่สนใจแนวคิดที่มันลึกซึ้งมากขึ้นนะครับก็สามารถติดต่อที่จะดูรายละเอียดหนังสือของผมเพิ่มเติมได้นะครับโอเคครับ